มนุษย์เกิดมาบนโลกนี้เพื่อเรียนรู้บทเรียนของความตายความตายไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวแต่เป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตความตายคือความจริงของชีวิตสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนิดาพาฟังนะคะในชีวิตของมนุษย์มีความจริงอยู่หนึ่งอย่างที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะเป็นใครเกิดมาจากที่ใดมีฐานะอย่างไรหรือมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เพียงใดสุดท้ายแล้วทุกชีวิตต้องเดินไปสู่สิ่งเดียวกันนั่นคือความตายคำว่าความตายมักทำให้ผู้คนรู้สึกกลัวรู้สึกเศร้าหรือรู้สึกไม่อยากพูดถึงแต่หากเรามองลึกลงไปความตายไม่ได้เป็นเพียงจุดจบของชีวิตมันคือส่วนหนึ่งของวงจรธรรมชาติเช่นเดียวกับกลางวันที่กลายเป็นกลางคืนฤดูใบไม้ผลิที่เปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วงชีวิตก็มีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดการตระหนักถึงความตายทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตเมื่อมนุษย์เริ่มตระหนักว่าชีวิตไม่ได้ยืนยาวตลอดไปบางอย่างในใจเราจะเริ่มเปลี่ยนสิ่งที่เคยสำคัญมากอาจเริ่มสำคัญน้อยลงการแข่งขันความโกรธหรือความขัดแย้งเล็กๆอาจไม่สำคัญเท่ากับการใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักความเข้าใจในเรื่องความตายจึงไม่ได้ทำให้ชีวิตเศร้าแต่กลับทำให้เราเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลามากขึ้นทุกลมหายใจทุกการพบกันทุกคำพูดล้วนมีความหมายมากขึ้นความตายคือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในธรรมชาติไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดอกไม้บานแล้วก็ร่วงโรยต้นไม้เติบโตแล้ววันหนึ่งก็กลับคืนสู่ดินมนุษย์ก็เช่นกันร่างกายของเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเมื่อถึงเวลาหนึ่งมันก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเริ่มเห็นว่าความตายไม่ใช่ความผิดปกติของชีวิตแต่มันคือกระบวนการของธรรมชาติความตายสอนให้เราปล่อยวางมนุษย์มักยึดติดกับหลายสิ่งทรัพย์สินความสำเร็จชื่อเสียงหรือแม้แต่ตัวตนของเราเองแต่เมื่อเรามองความตายอย่างลึกซึ้งเราจะเริ่มเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถติดตัวเราไปได้สิ่งเดียวที่ยังคงอยู่คือความทรงจำและสิ่งดีๆที่เราได้ทำไว้ในโลกนี้ความเข้าใจนี้ช่วยให้เราปล่อยวางได้มากขึ้นเราเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและให้ความสำคัญกับสิ่งที่แท้จริงเช่นความรักความเมตตาและการทำความดีการสูญเสียทำให้หัวใจของเราเติบโตขึ้นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากที่สุดของชีวิตนั่นคือการสูญเสียคนที่เรารักเมื่อคนสำคัญจากไปหัวใจของเรามักเต็มไปด้วยความเศร้าเราคิดถึงเสียงของเขารอยยิ้มของเขาและช่วงเวลาที่เราเคยมีร่วมกันแต่ในความเศร้านั้นก็มีบทเรียนสำคัญซ่อนอยู่มันสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้หายไปพร้อมกับร่างกายความรักยังคงอยู่ในความทรงจำและยังคงอยู่ในหัวใจของเราเสมอการเข้าใจความตายทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติเมื่อมนุษย์เข้าใจความตายอย่างลึกซึ้งเราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างแตกต่างออกไปเราอาจเริ่มถามตัวเองฉันกำลังใช้ชีวิตในแบบที่หัวใจต้องการแล้วหรือไม่ฉันได้ใช้เวลากับคนที่ฉันรักอย่างเพียงพอแล้วหรือยัง
ฉันได้ทำในสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้แล้วหรือยังคำถามเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เรากลัวความตายแต่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นความตายไม่ใช่ศัตรูของชีวิตในหลายวัฒนธรรมความตายถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ในมุมมองที่ลึกขึ้นความตายไม่ใช่ศัตรูของชีวิตแต่มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณมีคุณค่าเพราะถ้าชีวิตไม่มีจุดสิ้นสุดเราอาจไม่เห็นคุณค่าของเวลาเลยการมีขีดจำกัดของเวลาทำให้ทุกช่วงของเวลามีความหมายทุกคำพูดทุกการกอดทุกการพบกันล้วนมีคุณค่าความตายคือบทเรียนสุดท้ายของชีวิตเมื่อเรามองความตายอย่างสงบเราจะเริ่มเข้าใจว่าความตายไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรากลัวแต่มันมีไว้เพื่อเตือนให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ให้เรารักให้มากขึ้นให้อภัยให้เร็วขึ้นและใช้เวลาทุกวันอย่างมีสติในท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่ว่าเรามีอะไรแต่คือเราได้รักใครเราได้ช่วยเหลือใครและเราได้ใช้ชีวิตด้วยหัวใจแบบไหนเพราะวันหนึ่งเมื่อการเดินทางของชีวิตสิ้นสุดลงสิ่งที่เหลืออยู่ในโลกนี้จะไม่ใช่ทรัพย์สินของเราแต่จะเป็นร่องรอยของความดีและความรักที่เราได้ฝากไว้กับโลกใบนี้